เมื่อเธอคนนี้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าในขณะที่เธอนั้นกำลังเดินมากับชายคนหนึ่งที่เหมือนว่ากำลังจะจับตัวเธอเอาไว้แต่เหมือนว่าเธอพยายามที่จะเดินชนชายคนหนึ่งเพื่อที่จะทำสัญญาณเพื่อจะบอกว่าช่วยเหลือเธอหน่อยเพราะเธอกำลังอยู่ในอันตรายซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคนมากมายนั้นที่ได้เห็นเธอแบบนี้ก็มีทั้งคนที่เข้าไปช่วยเธอและคนที่กำลังงงว่าเธอนั้นเป็นอะไรอยู่กันแน่แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะเห็นได้ว่าพวกเขาจะรีบเข้าไปช่วยเธอในทันทีเพื่อให้เธอนั้นพ้นจากอันตรายนี้เพราะคลิปวิดีโอนี้ต้องการที่จะทดสอบสังคมพวกเขาจะช่วยเธอหรือไม่ถ้าหากว่าเธอนั้นอยู่ในอันตรายและส่งสัญญาณ SOS แบบนี้นั่นเองครับทุกคน